สวัสดีวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2560 วันนี้จะมาทำคลิปเรื่องการเช็คถังลมตะเกียงเจ้าพายุ การซื้อตะเกียงเจ้าพายุมา เราจะเช็คถังลมเนี่ยระบบลมของตะเกียงเจ้าพายุ ก็คือเช็คจากสูบก่อนครับสูบในสูบไม่ได้ก็ลองเปิดดูยางสูบก่อนนี่ครับอันนี้คือยางสูบมันเสื่อมสภาพแล้วใช้ไม่ได้ก็ต้องทำการเปลี่ยนโดยใช้เครื่องมือง่ายๆก็คือใช้ครีมล็อกคีบแบบนี้แล้วก็ใช้ครีมหมุนน็อตออกง่ายๆหมุนน็อตออกก็เนี่ยครับยางสูบตัวแป้นนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนยางสูบก็โดยการถ้าเอายางสูบออกเนี่ยจากน็อตมันก็จะเป็นแบบนี้ยางสูบที่เสื่อมสภาพเราก็เปลี่ยนยางสูบใหม่คราวนี้ยางสูบใหม่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องรูของยางสูบมันเล็กน็อตแหวนมันเข้าไม่ได้ผมใช้วิธีแก้โดยใช้ไขควงอันใหญ่ๆช่วยต้องใช้ไขควงขนาดใหญ่วิธีการใช้หนังสูบดันเข้าไปในไขควงเพื่อขยายรูก็จะได้ใส่น็อตได้ง่ายขึ้นเพราะน็อตทองเหลืองมีขนาดใหญ่กว่ายางสูบใส่ได้แล้วก็เอาน็อตใส่ยางสูบเนี่ยวางเข้าไปแล้วก็ขันเข้าใช้น็อตตัวเล็กขันเข้าไปเหมือนเดิมก็ใช้ครีมล็อกจับแล้วก็ใช้ครีมไขเข้าได้แล้วครับยางสูบใช้ได้แล้วคราวนี้ก็มาดูลิ้นลมภายในช่องของตะเกียงที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีรูอยู่เห็นไหมเนาะจะมีลิ้นลมอยู่ข้างในครับเราก็ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยแปลงเอาแล้วก็ไปเจียปลายอย่างเงี้ยแล้วก็สอดเข้าไปไขเอาลิ้นลมออกมาพอไขเอาลิ้นลมออกมาก็จะได้ลิ้นลมเป็นลักษณะแบบนี้คราวนี้การตรวจสอบลิ้นลมก็คือเราก็เปิดลิ้นลมออกมาใช้ครีมจับปากกระบอกที่เบาๆแล้วก็ไขปากออกจะมีแหวนตะกั่วอยู่นี่อันหนึ่งนะครับตรงหัวมันเนี่ยแล้วก็เปิดลิ้นลมออกมาภายในกระบอกลิ้นลมเนี่ยมันจะมีลิ้น
ลิ้นลมมีก๊อกเดี๋ยวต้องหาอะไรแทงก๊อกออกมาดูใช้คลิปหนีบกระดาษก็ได้ครับเอาดึงให้มันตรงๆข้างล่างเป็นตูดก็จะเสียบอย่างเงี้ยออกมาก็จะเป็นสปริงแล้วก็เป็นก๊อกแล้วก็เป็นสีก๊อกสีดำๆเนี่ยภายใต้สปริงเนี่ยไอ้ก๊อกตัวนี้ครับต้องเปลี่ยนเพราะมันหมดสภาพแล้วก็สปริงก็ยืดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนหัวก๊อกเนี่ยจากนั้นก็ล้างกระบอกลิ้นลมก็ใส่กลับเข้าไปใหม่แล้วลิ้นลมขันเกี่ยวเข้าไปเหมือนเดิมใช้ครีมจับก็ใช้ไขควงขันให้แน่นพอตึงมือพอใช้ได้เช็คลิ้นลมเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ครับในรูเนี้ยใส่ลิ้นลมเนี่ยกลับเข้าไปพอใส่กลับเข้าไปปุ๊บก็ใช้ไขควงเนี่ยครับใส่เข้าไปแล้วก็ไขให้แน่นไขลิ้นลมให้แน่นพอไขลิ้นลมให้แน่นเสร็จปุ๊บก็สูบใส่เข้าไปขันปิดเนี่ยสูบได้แล้วถ้าสูบจะให้ใช้งานได้ดีก็เอาแอลกอฮอล์ครับใส่เข้าไปแล้วก็นวดหน่อยเพราะยางสูบมันยังใหม่อยู่แล้วก็ใส่กลับเข้าไปมันก็จะสูบลงได้ดีก็ใช้แอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์ที่ใส่กับตะเกียงแอลกอฮอล์100นี่แหละครับใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็นวดยางสูบเนี่ยพอนวดเสร็จปุ๊บก็ใส่เข้าไปที่เดิมนี่ครับคราวนี้ตึงมือแล้วพอยางสูบขยายตัวเนี่ยสูบได้แล้วครับเนี่ยเราสูบได้อย่างเงี้ยแสดงว่าระบบลมกับลิ้นลมเนี่ยภายในถังเนี่ยใช้ได้ด้านถังน้ำมันเนี่ยเราก็เช็คดูว่าซีนมันยังอยู่ในสภาพดีไหมถ้าอยู่ในสภาพดีก็ปิดกลับเข้าไปให้แน่นแล้วก็ปิดวาล์วลมลองสูบดูเนี่ยถ้าอย่างนี้แสดงว่าระบบลมตะเกียงตัวนี้ใช้ได้แล้วครับแล้วก็ทำการเช็คอย่างอื่นต่อไปวันนี้ขอจบคลิปการตรวจระบบลมภายในถังลมตะเกียงเจ้าพายุเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบขอบคุณครับ